ยูคินสวัสดีค่ะ คลิปนี้ยูคินจะพามาทำพายฟักทองบัตเตอร์นัทนะคะ ด้วยส่วนผสม 5 อย่างค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ข้าวโอ๊ต50 กรัมค่ะ ฟักทองบัตเตอร์นัทนึ่ง80 กรัมหรือฟักทองอะไรก็ได้ค่ะ สารให้ความหวานครึ่งช้อนชา กล้วย 80 กรัม แช่แข็งหรือไม่แช่แข็งใช้ได้หมดเลยนะคะ กล้วยอะไรก็ได้ค่ะ นมไขมันต่ำ70 มิลลิลิตรค่ะ ไปดูวิธีการทำเลยนะคะนำกล้วยที่เราเตรียมไว้เทใส่ภาชนะนะคะ และนำส้อมมาบดน้องเขาให้ละเอียดค่ะ บดเป็นเนื้อแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยข้าวโอ๊ตนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ค่อยๆบี้แบบนี้นะคะ จะได้เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะนำกล้วยที่เราผสมกับข้าวโอ๊ตเสร็จแล้วนะคะ มาขึ้นรูปตามถาดทาร์ตได้เลยค่ะ แล้วก็กดเขานิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นหลุมๆอะค่ะ ถาดที่2จะทำเหมือนถาดแรกเลยนะคะ เราก็จะค่อยๆกดเขาลงไปแบบนี้นะคะแล้วปั้นเขาให้ขึ้นรูปค่ะ ปั้นวนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดเขานิดนึงนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านำเขาไปอบที่150องศา5นาทีค่ะ เรามาเตรียมไส้ฟักทองกันค่ะเทลงไปในโถปั่นนะคะแบบนี้เลยค่ะใส่สารให้ความหวานนมไขมันต่ำเทลงไปให้หมดเลยค่ะปิดฝานำไปปั่นโลดจ้าเราก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้เนียนๆเลยนะคะนำฐานที่เราอดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาใส่ไส้ฟักทองค่ะเราก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะค่อยๆหมุนเวียนลงไปแบบนี้นะคะน้องเขาก็จะหน้าเนียนขึ้นค่ะตกแต่งถั่วตามแต่ชอบเลยจ้านำเขาไปอบที่150องศา15นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะเดี๋ยวขอหั่นนิดนึงเนื้อข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะน่ากินมากอันนี้เนื้อด้านบนนะคะจะเก็บไว้ได้2วันนะคะ1ชิ้นจะตกอยู่ที่95กิโลแคลอรี่นะคะโดยแบ่งไปทั้งหมด4ชิ้นค่ะฝากกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เพียวด้วยนะแล้วอย่าลืมไปเมาส์มอยกันใน Facebook นะคะบ๊ายบาย